ลิปนี้มาชวนปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดในกระถางกันนะคะทำได้ง่ายมากค่ะใช้ระยะเวลาสั้นเรามาปลูกผักสลัดไว้กินเองในบ้านกันนะคะมาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันค่ะคลิปนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์บัตเตอร์เฮดของเจียไตกันค่ะเราได้เพาะเมล็ดลงในถาดหลุมแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงมาปลูกในกระถางขนาด3 นิ้วซึ่งตอนนี้ก็มีอายุประมาณ20 วันค่ะสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดสามารถไปดูในคลิปการเพาะเมล็ดผักกาดหอมอิตาลีได้ค่ะซึ่งวิธีการทำก็จะทำเหมือนกันค่ะวันนี้เรามาย้ายต้นกล้าลงในกระถางขนาด8 นิ้วกันค่ะเรามาผสมดินปลูกกันก่อนนะคะใช้ดินใบกัมปูหมักผสมแกลบหมักและปุ๋ยคอกหมักอัตราส่วน3:1:1ค่ะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะใช้กับมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะคะต่อไปเราก็ตักดินผสมใส่จนเต็มกระถางทุกกระถางเลยค่ะเราจะเจาะหลุมตรงกลางก่อนนะคะแล้วเราก็นำต้นกล้าใส่ลงไปตรงกลางหลุมใช้มือกดคนต้นเบาๆแล้วกลบดินเกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันค่ะเราย้ายต้นกล้าลงปลูกในกระถางครบทุกกระถางแล้วนะคะต่อไปก็ใช้กับมะพร้าวสับโรยกลบหน้าดินเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยป้องกันเชื้อราและก็ทำให้รากเนี่ยงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะปลูกเสร็จแล้วเราก็นำไปวางไว้ในที่ร่มหรือจะใช้แสแลนคลุมไว้ประมาณ3 วันค่ะช่วงนี้การดูแลเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะหลังจากเราย้ายปลูกวันที่4นะคะเราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำรดในตอนเช้าก่อน8 โมงเช้าค่ะฮอร์โมนนมสดนี้นะคะเราจะผสมน้ำรด3 วันครั้งค่ะหลังจากเราย้ายปลูกมาวันที่10นะคะเราจะใช้สมุนไพรไล่แมลงพ่นในตอนเย็นค่ะตอนนี้เราย้ายปลูกมาครบ14 วันแล้วค่ะเรามาโรยปุ๋ยเปลือกไข่ให้กับผักกันนะคะก่อนที่จะโรยปุ๋ยเปลือกไข่เนี่ยให้เอากับมะพร้าวสับก่อนค่ะโรยจนเต็มทุกกระถางเลยนะคะโรยปุ๋ยเปลือกไข่ครบทุกกระถางแล้วค่ะแล้วก็นำกับมะพร้าวสับมาโรยกลบหน้าดินด้วยค่ะเสร็จแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มด้วยค่ะเราย้ายต้นกล้ามาอายุ20 วันแล้วค่ะในตอนเย็นเราก็จะใช้ EM เนี่ยผสมกับน้ำรด EM นี้นะคะนอกจากจะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยทำให้ต้นใบแข็งแรงแล้วนะคะกลิ่นของ EM ยังช่วยไล่แมลงได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะหลังจากย้ายปลูกครบ24 วันเราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำรดฮอร์โมนนมสดนะคะเราจะใช้รดในตอนเช้าค่ะ
เราย้ายผักมาวันที่ 27 แล้วค่ะเราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมน้ำรดในตอนเช้าฮอร์โมนนมสดนี้นะคะทำให้ผักของเราโตเร็วมากเลยค่ะตอนนี้ผักอายุ 30 วันแล้วค่ะเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำรดในตอนเช้าค่ะจะเห็นว่าผักของเราเนี่ยเริ่มโตขึ้นมากแล้วค่ะผักอายุ 35 วันแล้วค่ะเราจะใช้ EM ผสมกับน้ำรดในตอนเย็นค่ะตอนนี้ผักอายุ 38 วันแล้วค่ะผักต้นโตแล้วก็แตกใบใหญ่จนล้นกระถางเลยค่ะตอนนี้เราย้ายผักลงปลูกในกระถางอายุ 40 วันแล้วค่ะผักต้นใหญ่พร้อมตัดไปรับประทานแล้วค่ะผักสลัดบัตเตอร์เฮดชุดนี้ได้รับแสงแดดช่วงเช้าประมาณวันละ 4-5 ชั่วโมงเองค่ะสังเกตดูจะเห็นได้ว่าผักของเราเนี่ยต้นอาจจะยืดยาวไปนิดหนึ่งแต่เราปลูกกินเองในครอบครัวของเราก็พอใจแล้วค่ะการตัดเราจะใช้กรรไกรตัดไปทั้งต้นเลยค่ะเราปลูก 12 กระถางเราก็สามารถตัดเนี่ยไปทำอาหารได้หลายมื้อเลยค่ะผักสลัดบัตเตอร์เฮดนี่นะคะจากการที่เราเนี่ยได้ทดลองปลูกมาก็ปลูกไม่ยากเลยค่ะสำหรับมือใหม่หัดปลูกให้ลองปลูกบัตเตอร์เฮดดูกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะวิธีการปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ